มันขาดปะน่ะขาดปะน่ะขาดข้างทีนี้เวลาเลี้ยงเขาเลี้ยงใส่เล็กๆกับนั้นใช่ไหมพิษลักษณะเป็นค่ะก็จะพุ่งจะใส่ตะแกรงแบบนั้นนะอันนี้พร้อมเก็บยังอ่ะขาดวางเดี๋ยวขาดของขึ้นนี่หมดนะล้างก่อนเดี๋ยวเขาดูหน่อยโอ้โหล้างก่อนแล้วไปบังให้มันไส้มันนั่นก่อนเดี๋ยวลองล้างเดี๋ยวลองกินดูจะลองกินเลยบังจะลองกินเลยลองในหนักจืดไหมน้องนี่ในพวกนี้ไม่มีเลยเค็มต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนที่จะชมคลิปเต็มฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องนายโตลุงเลยนะครับวันนี้ไปไหนเนี่ย วันนี้จะพาลงเรือไปเที่ยวที่กระบี่หลายคนอาจจะคิดว่าไปเที่ยวทะเลสวยๆนะแต่จริงๆวันนี้พาลงเรือเที่ยวใช่ไหมค่ะไปค่ะไปกระชังสาหร่ายพวงองุ่นไปดูสาหร่ายพวงองุ่นที่คนเขาชอบรีวิวกินสาหร่ายพวงองุ่นแบบเนี้ยคนดูหลายล้านแต่ทีนี้เราก็เลยอยากมาดูของจริงแล้วไปกินของจริงที่อยู่ในทะเลว่าเป็นยังไงสวัสดีเพื่อนๆนะครับตอนนี้อยู่ที่แหลมสักอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะจะออกทะเลมาเที่ยวทะเลเพื่อนๆก็อาจจะคาดหวังนะว่าจะพาไปเที่ยวทะเลน้ำทะเลสวยๆที่กระบี่ใช่ไหมครับไปเที่ยวชายหาดสวยๆนะแล้วก็หาดทรายสวยๆฝรั่งเยอะๆนะนุ่งบิกินี่เปล่าเลยนะครับวันนี้นายโต้รุ่งวันนี้ผมพามาที่แหลมสักเนี่ยจะพาไปดูเขาปลูกสาหร่ายพวงองุ่นเลี้ยงเหรอที่นี่เขาเรียกว่าเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นสาหร่ายพวงองุ่นคืออะไรคือเป็นสาหร่ายที่เขาขายในกรุงเทพที่เป็นใส่กล่องพลาสติกครับกล่องพลาสติกเล็กๆกล่องละ100กล่องละ50 บาทนะครับก็แล้วก็บางทีก็เอาไปยำกินทีก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยครับคนก็ชอบกินกันนะราคาก็ไม่ถูกนะก็ดูวิวทิวทัศน์นะบอกเลยสวยมากนะไม่ได้มากระบี่นานแล้วนะครับหมายถึงว่ามาลงทะเลแบบนี้นะสวยมากน้ำเริ่มเขียวนะครับสวยเป็นทะเลเป็นภูเขาลักษณะเป็นเหมือนหินแบบเนี้ยจะสวยมากนะได้บรรยากาศได้ฟิลมากนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะถามผมว่าที่ไหนเนี่ยแหลมสักใช่ไหมแหลมสักอ่าวลึกกระบี่นะที่เห็นนั่นคือจะเป็นวัดแหลมสักฝั่งโน้นครับเห็นไหมครับโน่นวัดแหลมสักตัวนี้เขาเรียกอ่าวอะไรนะอ่าวหนาวค่ะอ่าวหนาวทะเลในแหลมสักอ่าวหนาวทะเลในแหลมสักแกก็แวะไปดูภาพเขียนสีโบราณอันนี้เขาเรียกอะไรนะภาพเขียนสีโบราณภาพเขียนสีโบราณอายุมากกว่า 3,000 ปีเป็นภาพประวัติศาสตร์โอ้มากกว่า 3,000 ปีใช่ค่ะเส้นทางนี้เป็นเส้นทางประวัติศาสตร์เขาคาดกันเองว่าเมื่อก่อนคนจะอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ใช้เส้นทางนี้ในการหลบคลื่นลมแล้วก็เลยภาพเขียนสีเนี่ยเขาใช้ประมาณยางไม้กับเลือดสัตว์ครับจะเป็นภาพคนเดี๋ยวจะใกล้ๆก็จะเห็นโอเคอันนี้คือจะมาดูภาพเขียนใช่ภาพเขียนสีโบราณบนผนังหินใช่ไหมใช่ค่ะผนังหินภาพมันค่อนข้างจางเพราะว่ามันโดนไม่ว่าจะเป็นแสงแดดอะไรอะค่ะมันทำให้ภาพมันจางแต่ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแหลมสักก็ต้องมาดูตรงนี้ใช่ไหมมาดูตรงนี้ค่ะโอเคใช่ตรงไหนนะโอเคอยู่ตรงนี้ใช่อยู่ตรงนี้ก็มันจะมี2 จุดตรงนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วมันมีหลายภาพหลายจุดค่ะมีหลายจุดนี่คือจุดแรกที่เราได้เจอมันเป็นรูปคนเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะเป็นภาพคนพูดนะคะกำลังทำกิจกรรมอยู่โอเคแสดงว่าเขาก็มาหลบตรงนี้แล้วเขาขึ้นไปเขียนไว้ตรงนั้นโอเคแต่ที่รู้ผมชอบธรรมชาติมันสวยนะย้อยหินแบบนี้มันสวยน้ำก็ใสมากถ้ามีเวลาทั้งคืนเยอะครับไปที่เส้นทางเลยค่ะโอ้สวยเรือที่เห็นไหมเรือของนักท่องเที่ยวยกกล้อง
ได้บางจุดเข้าไม่ได้ ใช่ แล้วก็อุทยานอนุญาตเฉพาะตรงนี้เฉพาะคนที่มีพื้นที่ที่มีคนที่มาเมืองที่แหลมสักเท่านั้น อ๋อเข้าอนุรักษ์ ถ้า ไว้ ถือว่าให้ในทุนเข้ามาคือหมด ใช่หมดจริงแล้วหมู่บ้านมันก็เป็นหมู่บ้านอะไรหรือว่าเป็นฟาร์มเลี้ยงอะไรอ่ะ ทางหมดเลยแต่ทางเลี้ยงปลา ไปทางฝั่งนี้ครับน้องครับฝั่งนี้ครับน้องดูเพลินแล้วนะ วันนี้เรามาดูกระชังเขาเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นนะครับไม่ให้ดูวิวน้องแหมเพลินนะเพลินยายกล้องนี่โน่นอยู่โน่นเราไปตรงโน้นด้วย ใช่ อ๋อมันโอบล้อมในภูเขาที่มันสวยนะพี่ดูดิ ใช่ค่ะ สวยมากอ่ะ มีปลาช่อนทะเล มีปลาเผา มีปลากระพง มีหลายปลามาก ที่นี่อ่ะ ที่พุ่นมาจังหวะนี้ที่ดูน้ำให้เต็มพอดี แล้วน้ำสวย คิดถูกแล้วล่ะมาอยู่ที่จังหวัดเนี้ยมาเที่ยวจังหวัดนี้ด้วยนะไม่เคยมาตรงนี้เลยนะสวยจริงๆนี่คือเราจะตีเรือไปอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ โอเค พาให้เราดูธรรมชาติด้วย โอเค สวยยอมรับเลยสวยจริงแล้วคลื่นไม่แรงพิษมันเหมือนแบบคลื่นมันไม่แรงมากอ่ะ ใช่ค่ะ แล้วมันไม่น่ากลัว ลึกไปตรงนี้น่าจะลึกอยู่ตีนภูเขาแล้วก็จะเป็นต้นไม้ที่ก็ยังเขียวนะยังไม่ผัดใบยังไม่ร่วงใบไม่ร่วงโอ้โหสวยอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเหมือนกับหัวพญานาคอย่างเงี้ยค่ะหัวเล็กๆแบบเนี้ยแบบพญานาคอ้าปาก อ๋ออยู่ตรงนี้ผมก็จะนั่งตรงนี้ เขาบอกว่าหัวอยู่ที่แหลมหางนาคไอหางอยู่ที่แหลมหางนาคหัวอยู่ตรงนี้หัวที่แหลมสัก เหมือนอันนี้เขาบอกว่า เหรอ หัวพญานาค หัวพ ครับ ญานาคหางอยู่ที่โน่น หางอยู่หางนะ หาง หาง อันนี้ นาคแหลมหางนาคยู่ อันนี้ ที่ หัวพญานาค กระบี่ อ๋อ อันนี้ เหมือนนะ ที่หัวมาโผล่ที่นี่หางมันยาวมาก อืม ต้นไม้มันออกมาก่อน แต่เหมือนนั่งงอนนั่งเหมือนเลยอ่ะ ครับ แล้วโฟกัสแล้วว่ากันว่าหางอยู่ที่โน่นหัวอยู่ที่นี่หัวอยู่ที่นี่ก็เลยยาวมาก แต่อันเนี้ยหัวพญานาคตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับดูตรงนี้นะเหมือนมากนะอันเนี้ยหัวล่างแล้วข้างบนเป็นหงอนปากอ้าปากอยู่ แล้วก็มีฟันมีเขี้ยวด้วยเหมือนนี่หัวเขาบอกฝั่งนี้หางอยู่ฝั่งโน้นอันนี้นี่รู้จักเจ้าของสวนเจ้าของที่เลี้ยงด้วยใช่ไหม กระชังเหรอคะ กระชัง กระชังนั้นรู้จักค่ะ แต่ว่าจะไปนี่คือเราอิสระเป็นกระชังโอเพ่นเลยที่ปุ้นไม่ต้องมีเจ้าของมันเป็นของชุมชน อ๋อเหรอ ใช่แล้วมีแต่เรา3 คน อ๋อมีเราทำคนชุมชน ใช่ เอาลงไปดูได้ทั้งนั้นอ่ะ ลงไปดูได้เดี๋ยวให้สัมผัสให้คุยมาเองเลยค่ะ โอ้โหสุดยอด เป็นของเราเลยค่ะพี่ปุ้น อ๋อเป็นของชุมชนแสดงว่าการที่เราจะมาตรงนี้ก็ต้องมาติดต่อคนชุมชนก่อน ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเราใครๆก็มาได้นะครับ ต้องแจ้งก่อน อ่า เพราะว่าชุมชนได้มีการประกาศเขต อืม เดี๋ยวไปที่ฝั่งโน้นเลยนะคะ ทีนี้ตัวสลายพวงองุ่นที่ว่าเนี่ยเขาไปขายที่ไหนบ้างอ่ะ ก็จะมีคนมาซื้อค่ะ แล้วก็ในชุมชนเองก็มีขายทั่วไป ขายทั่วไป ถ้าขายที่ข้าวฟาร์มก็คือกิโลละ150 บาท 150 กรุงเทพอ่ะ300 อ๋อโอเคไม่น่าแพงกล่องนิดเดียวเองตั้ง50 บาท100นึงโล300ในกรุงเทพ เอาถุงมาไหมคะถ้าเอาถุงมาเดี๋ยวเก็บไปให้ด้วยเลย มีแต่เอามะม่วงออกก็ได้ ลักษณะเป็นกระชังแบบนี้นะอันนี้กระชัง อันนี้ ของ มีปลา มีรวมกัน มีทั้งปลา มีทั้งกาสาหร่ายอะค่ะ มีปลา มีสาหร่าย ใช่ ตรงนี้ มีคนดูแลไหม ทุ อ่ะ กวันค่ะ ถ้าวันตามันชิดถี่หน่อยก็คือจะเลี้ยงสาหร่าย เพราะป้องกันไม่ให้ปลามันเข้า อ๋อ หางๆก็คือเลี้ยงปลา ครับ ปลาที่เขาเลี้ยงมีปลาอะไรบ้างกับส่วนใหญ่ มี เนี่ย ปลาเก๋า มีปลาช่อนทะเล มีปลากระพง อืมปลาที่คนชอบกินซะด้วย ใช่ แล้วมีคนเฝ้าด้วยใช่ไหมเห็นเขามี ค่ะ มีบ้านอยู่ มีคนเฝ้า เพราะว่าบางอย่างราคาสูง อย่างกุ้งมังกรนี่ราคาสูง แต่ไม่แน่ใจกุ้งมังกรนี่เจ้าของ ห้างก็ได้ที่จะมาโชว์ด้วย ค่ะแต่ว่าไปที่ฟาร์มโน่นก่อน คุณถือดิคุณถือที่คุณ ฟาร์มนะคะ มาถึงแล้วนะครับ ตรงบริเวณกระชังเลี้ยงปลา แล้วก็กระชังเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น ไปกินของแป๊บนึงไม่กินข้าวสี่ของแป๊บนึง
จะรู้ว่าอุดมสมบูรณ์ ครับ แล้วก็ ชาวบ้านจริงๆจะไม่มีนายทุนเลยเห็นไหมคะ นี่ครับ เป็นวิถีชุมชนวิถีชีวิตของเขา เป็นเจ้าไปจะมีเป็นหลังๆคือเขาจะมาพักแล้วคนมาเฝ้าแล้วกระชังรอซ่อมแซม อ๋อ นี่กระชังเลี้ยงปลา เวลาหน้าพายุฝนตกมาก็คลื่นก็ไม่แรงมั้งตรงนี้ ไม่แรงค่ะเพราะว่ามันโอบล้อมด้วยภูเขาหมดเลย ครับ แล้วมันมีป่าโกงกลางที่มันโอบล้อมแล้วเราไม่กระทบกับคลื่นสึนามิเราปลอดภัยรอดปลอดภัยเราไม่โดนอะไรเลย อยู่ในอ่าวที่มีภูเขาล้อมรอบอยู่แล้ว ค่ะ ทะเล ที่หลบลมได้ค่ะ สงบเนาะ มันนิ่ง มันไม่มีคลื่นอ่ะ ทะเลมันสงบมันเงียบเขาถึงเรียกว่าทะเลใน อ๋อ ทะเลใน ใช่ อืมไม่รู้อะที่รู้ผมวันนี้ผมชิลมาก สมชื่อช่องอะชิลแลก แล้วถ้า ชิลไปด้วยพักผ่อนไปด้วย จะพาเพื่อนมาแจ้งมานะพี่ปุ้นเดี๋ยวจะทำไปกินข้าวที่นี่ อ๋อกินข้าวนี้เลยเหรอ ได้ โอ้ว้าว เวิร์กมากเลย ถ้าไปบุรีรัมย์บ้านผมก็ไปนั่งกินในทุ่งนา อันนี้มานั่งกินกลางทะเล ค่ะ ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะ ตรงนี้นะ จะชิลอีกแบบหนึงแล้วไม่ร้อนเลยนะคะ อืม มันหลับได้เลยเดี๋ยวกลางทะเลนี่ไม่ร้อนเลยลมเย็นมาก โอ้ ประมาณ2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่าว่าจะลงดีไม่ดี ขอคิดดูก่อนแล้วกัน นี่ก็เพื่อนพามานะ เพื่อนพามา แต่ต้องลงกินเรือนก่อน อันนี้เป็นกระชังที่เขาเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น กระชังสาหร่ายใช่ไหม ละลาย พิตมานี่พิตมานี่ ไปกลางแดดใช่ไหม ใช่ใช่กลางแดด มันต้องถือ2 คนนะ กลางแดดไม่มีเหรอ นี่ไม่สวย ไม่สวยเหรอ ใช่ ต้องตรงนี้ใช่ไหม ฝั่งโน้นก็ได้เดี๋ยวดูเดินดู เอาฝั่งนี้มาดู นู่นน่ะแดด อ๋อฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็สาหร่ายพวงองุ่นเขามีทำไมต้องมีเชือกโยงด้วยอ่ะ ไม่งั้นมันหล่นแล้วเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้เหรอ แล้ว เห็นไหมจะมีปลาเล็กปลาน้อยอยู่ ไหนยกตัวไหนตัวนี้เหรอ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะ จริงๆแล้วมันต้อง2 พวงอันนี้ผม2 พวงดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ กว่าก ลัวร่วง เก็บไปด้วยเลยดี เดี๋ยว จะไปยืนฝั่งนี้ไหมล่ะหรือว่าจะเอากลางแดด นี่เลย เนี่ยครับหูสวยมากอ่ะ เร่งขึ้นเร่งแต่ก่อนออก มันขาดปะน่ะ ขาดปะน่ะ ไม่ขาดข้างนึง ขาดข้างหนึงเหรอ นั่นขาดแล้ว แล้วก็คือเวลาเขาเก็บยังไงพิษ เขาก็จะดึงมาเลยค่ะเดี๋ยว ดึงไปอย่างนั้นเลยเหรอ ใช่เดี๋ยวจะดึงมาให้พวงนึงแล้วไปค่อยไว้ให้ มันหนักมากไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวผมยกให้ เดี๋ยวผมไปยก อันนี้ฝรั่งมาดูเหรอ นะคะต้องถือเอาลิ้นแป้นให้ทีได้ไหม อันนี้ฝรั่งเขามาดูงานเหรอ มาถ่ายรูปมาโคฟี่ โอเค โทษ นักหนาอ่ะแป้นหนักมากเธอจะขาดไหม โอ้โห ถ้าเอาอันเล็กก็ได้อันเล็กก็ได้เดี๋ยวขาดมันหนักหนาเองไหมล่ะมันหนักมาก มันหนัก เอานี้ดีกว่า ฝั่งนี้ก็มี ไอ้ที่เราช่วยนี่เอาอันที่ไม่ใหญ่มากับเรา คุณรู้ว่าต้องถอดรองเท้าเนี่ย มันลื่น เดี๋ยวต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันรู้สึกมันลื่นกลัวตกเมื่อกี้เกือบตกไปแล้ว อันนี้นะอันเล็กไหม ต้องกำลังมาเลย เดินคล่องขึ้นเยอะเลย อันนี้ที่ไม่ใหญ่มาอ่ะไม่ช่วยอันนั้นเล็กเกิน นี่เล็กอันนี้เล็ก นี่สวย มันกลมขาด เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ย ใหญ่เกิน โอ้โห มันกลมข้างมันจะหลุด ไอ้ปวกกันมันพุ่งลง เสียง พุ่งลง เสียงโอเคป่ะ มีแต่ใหญ่เท่บังอันนี้อะบังนี่อันนี้ไม่ใหญ่มาก อืม อันนี้ไม่ใหญ่มากบัง ทีนี้เวลาเลี้ยงเขาเอาเลี้ยงใส่เล็กๆกับนั้นใช่ไหมพิษลักษณะเป็น ค่ะก็เลยพุ่งผมจะใส่ตะแกรงแบบนั้นนะคะ อันนี้พร้อมเก็บยังอ่ะ ขาด วางเดี๋ยวขาดกำลังสวยเลยตอนนี้ อันนี้ไม่ใหญ่มากเนี่ยแฝงได้แต่มันไม่ใหญ่ เขาเลี้ยงกับน้ำทะเลอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ ไม่ต้องให้อาหารอะไร ไม่ต้องให้อาหารอะไรเลยแค่มาทำความสะอาดเอาหญ้าออกเอา อืม มาดูปลาแบบของมัน อ๋อปลาศัตรูก็ต้องใส่ตะข่ายไว้อย่างนี้ ไม่นี่ปลาสลิดนี่เข้าไปหมดเลยกินหมด เขาเรียกปลา อ๋อกินหมดเลยเหรอ ฮะ เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาสลิดทะเล
ปลาสลิดทะเล ใช่ของโปรดเขาเลย ไอ้สาหร่ายที่พวกองุ่นเนี่ยเหรอ ครับของโปรดเขาเลย อันนี้ปกติขายที่ท่าเรือที่สยามศักดิ์ก็คือโลละ150แต่ถ้าเกิดเราไป หน้าฟาร์มโลละ50 บาท อ่า ต้นทางอะค่ะ แต่ถ้าเกิดไปขายกรุงเทพประมาณโลละ300 อันนี้ได้บาง มีเชือกวาง อันนี้สวยใช่ไหม เอาอันนี้ ไม่ ไม่สวยหรอกแต่มันเล็ก ไม่ ไง สวยแต่มันเล็ก จริงๆแล้วซื้อได้สวยคืออันใหญ่เลยมันหนักมากเพราะว่าเชือกมันจะขาดแล้วไอ้สาหร่ายมันจะเสียหาย ขอล้างดูหน่อยทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเที่ยวนี้ก็เอาสไลด์เนี่ยมายำกินตรงนี้เลย ได้ แต่ว่าต้องเก็บของขึ้นนี่หมดนะ ล้างก่อน เดี๋ยวเขาดูหน่อยโอ้โหเดี๋ยว ล้างก่อนแล้วไปบางให้มันไส้เย็น นั่นก่อนเดี๋ยว ลองล้างเดี๋ยวจะลองกินดูก่อนจะลองกินเลย ได้ บางจะลองกินเลย น้องในนั่นซีดไหมน้องนี่ในขวดนี่ ไม่มีเลยนะ กินน้ำเค็มได้เปล่า มันไม่ได้มันคาวมาก อ๋อมันข้าวเหรอ ต้องล้างใส่น้ำแข็งอะล้างด้วยน้ำแข็ง นี่คือวิธีการล้างก็คือล้างน้ำทะเลแบบนั้น ไม่ตะกอนมันจะออก เดี๋ยวเอาตรงนี้เลยดูวิธีปลูกกันเลย เนี่ยจะแฝงให้ แขวนดู ทีนี้ขอดูที่มันมีรากมีอะไรมันอยู่ในทะเลได้ยังไง มันไม่ต้องให้อาหารเลยเหร ไม่ อ มีค่ะ มันเป็นแบบคล้ายๆ เหมือนกับมันกินแพลงก์ต้นนะคะ ใสนะ มีนี่ด้วยนะขนเม่นทะเล อืม ไม่มันจะอยู่ในนี้ อยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในนี้หมดเลย ในนี้ถ้าแหวกดูมันก็จะมีกุ้งจะมีอะไรอยู่ในเนี้ยมีปลาตัวเล็กๆตัวน้อยอะค่ะ อ๋อเหรอในนี้มีอ่ะ มีค่ะมี ต้อง บางทีก็มีปูม้าแอบอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ขอน้ำสักขวดได้ไหมเดี๋ยวมาล้างสาหร่ายให้ชิม ชิมจากต้นทางเลย ทำไมมันงามขนาดนี้เนี่ย อันนี้ไม่งามนะจริงๆแล้วมันงามเนี่ยงามต้องอันนี้ แต่มันกลัวเชือกขาด ขาดไปแล้วเมื่อกี้มันขาดไปแล้วขาดแล้วเอาขึ้นไม่ได้ใช่ไหมอันนี้สวย สวย ก็ถ่ายรูป นี่ยังไม่ห้ามเพราะยังขายไม่ได้ตรงนี้ นั่นน่ะ เดี๋ยวลองล้างดู วางแล้วนอนก็ได้ เก็บเก็บ เดี๋ยวเราเก็บอ่ะบางเก็บให้ อันไหน นะ เดี๋ยวให้ เก็บดีกว่า อันไหนตรงไหน เก็บตรงไหนก็ได้ค่ะพี่ เอาไหน เดี๋ยวเราก็แบ่งน้ำทะเลแล้วก็มาล้าง ใส่ รวบมาเลยตรงไหนก็ได้ค่ะ รวบมันเยอะๆเดี๋ยว ตรง ป ไห ก น ติ อ๋อเหรออย่างนี้เลยเหรอ ติดดอกไม้มา อย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ กูเสียดายว่ะมัน สวย ข้างก็ได้ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ เอาดีก็งอกใหม่ มันเหมือนกับพวกหญ้าพวกนั้นแหละ แค่ นี่ เนี้ย เนี่ยแค่นี้ก่อนลองชิมดูก่อน เวลามันอยู่ไกลจะเกินจะเลือก น้ำจิ้มด้วย ไม่ได้เอามาล้างให้สะอาดก่อนแหว่งตะกอนก่อนให้หมดก่อนแล้วก็ล้างด้วยนะ จริงๆแล้วถ้าล้างน้ำเย็นมันจะลดกลิ่นคาว ล้างน้ ล้างน้ำแล้วก็ชิม ำมันเค็มใช่ไหม มันเค็มค่ะ มันคาวด้วยใช่ไหมเคยเห็นบางครั้งเวลามันคาวเพราะอะไร ถ้าเรากินกับเครื่องยำมันจะไม่คาวรสชาติมัน เดี๋ยวไปหาอาหารยำสาหร่ายคอลลาเจนเยอะมากนะคะ อยู่ข้างใต้ นี่เป็นสาหร่ายพวงองุ่นที่มันสวยนะมันใสมาก เค็ม ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด มันไม่ต้องพองทางลักหนึ่งคนทางลักหนึ่ง อันนี้ผมกำลังล้างนะ อันนี้เราเลือกอันเล็กๆมานะครับใหญ่ๆมาเราไม่ไหว คือล้างโคนล้างหนึ่งก่อน เมื่อกี้กินเข้าไปมันจะเค็ม ลองดูนะ ถ่ายรูป นี้ค่ะมันคนละประเภทกันต้องไปเลือกหมดเลยค่ะ ต้องเลือก มันต้องเลือกว่ามันเนี่ย มันต้องไปเลือกค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ทะเล หญ้าทะเล หญ้าทะเลซึ่งมันกินไม่ได้ กินไม่ได้ค่ะ อันตรายด้วย เนี่ยเห็นไหม มันทำให้อาเจียนอย่างเดียวไม่มีอะไรหรอก อ๋อ ไม่ถึงกับว่า มันเป็นพิษอ่ะ เนี่ยเป็นพิษบางทีเพื่อนๆเวลากินต้องดูด้วยนะตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าเราซื้อมาแล้วก็กินต้องดูด้วย เนี่ยเห็นละ ส่วนมากที่หน้าฟาร์มเขาจะเลือกให้เลยเขาจะมีจ้างคนเลือก นี่ใช่ไหม ใช่เขาจะเด็ดข้อถ้าเกิดทำร้านอาหารเขาจะเด็ดข้อออก ส่วนนี้เขาจะไม่ใช้ ดูนะ ยกขึ้นมาเลยยกมาทั้งพวงเลยพี่กุ้นยกขึ้นมาเลยนั่นแหละอย่างนั้นเลยเกาะอย่างนั้นเลยพี่โอ้มันมืดอ่ะ ก็ใช่ไงโอเคไหมที่ซื้อที่แหลมสักโล150นะ
150 แต่เมื่อกี้ลองชิมแล้วมันจะล้างไม่เยอะมันจะเค็มเหมือนกินเกลือเลยอะเค็มจัดมากเพราะว่ามันอยู่เอามาแล้วล้างน้ำกินเลยเค็มมากนะอันนี้คือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะทีนี้ถามนิดนึงว่าไอ้ตรงสาหร่ายนี้เราไม่ต้องให้อาหารใช่ไหมพิษ ต้องค่ะ มันแค่เอาไอ้ตัวตะกร้าพลาสติกตัวนั้นแล้วผูกเชือกลงไปแล้วก็เอาลูกสาหร่ายวางไว้ ค่ะ มันก็โตเองเหรอ มันโตเอง เหรอ แต่ว่าปัญหาของสาหร่ายก็คือว่ามันจะมีปลาค่ะปลาทะเลคือปลาสลิดเป็นศัตรูเลยค่ะปลาสลิดทะเล มันจะมากินหมดเลยเป็นของโปรดมันเลยค่ะ แป๊บเดียวคืนเดียวเกลี้ยงค่ะ จริง เร็วมาก จริง ๆ ไม่ให้เป็นของโปรดปลาสลิดอย่างทะเลอย่างเดียวนะ เป็นของโปรดของคนกรุงเทพด้วย สังเกตว่าถ้ามีขายที่กรุงเทพนะที่ตลาดสดไหนนะขายหมดนะแต่เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกินให้ใช่ไหมแล้วทำอะไรกินถึงจะอร่อยเนี่ยตอนนี้ มียำค่ะทำส้มตำก็ได้น้ำจิ้ม อืม ซีฟู้ดก็ได้ อืม น้ำพริกบ้านเราก็ได้ค่ะ อืม น้ำฉุบผักใต้อะค่ะน้ำฉุบย่ อ๋อแต่ว่าทำกลมแกงไม่น่าเหมาะมันเค็ม ำทำแกงไม่ได้ค่ะ เมื่อถูกความร้อนจะละลาย อ๋อละลายมันมีน้ำข้างในใช่ไหมเนี่ย ใช่ มันจะแตกจะละลาย อืม เวลาเราล้างเนี่ยเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำให้มันหายเค็มแล้วก็เอาสกปรกออก แล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นมันจะกรอบแล้วก็จะลดกลิ่นคาวถึง อ๋ จะ อ กิน โอเค แล้วล้างปุ๊บก็ต้องกินเลย ถ้าตั้งเอาไว้มันก็จะแตกจะละลายค่ะ นั่นไม่ได้หมายความว่าพอเอาขึ้นจากน้ำทะเลกินเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ต้องล้างต้องคัดแยกให้ดีคุณภาพ มี ให้ วิ ดี ธีการทำวิธีการกินว่าจะต้องทำยังไงมีขั้นตอน ล้างยังไงบ้างนะเอาล้างน้ำจืดเราอะ ล้างน้ำจืดค่ะ สัก2-3 น้ำแกว่งนะคะ อืม ต้องเลือกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกหญ้าทะเลมีปลา มีอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซ่อนอยู่ในสาหร่ายต้องไปเลือกเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำแกว่งในน้ำสัก2-3 น้ำหนึ่งเพื่อลดความเค็ม ครับ แล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นจัด มั มันจะช่วยความกรอบมันจะเด้งค่ะ อืม แล้วก็เอาไปทานได้ ทีนี้มันมีพวงเล็กพวงน้อยนี่พวงไหนที่คิดว่าสมบูรณ์แล้วกินได้เลยหรือว่าขนาดนี้กินได้แล้ว ขนาดนี้กินได้แล้วแต่ว่าเม็ดนี้ค่อนข้างเล็กไป มันอยู่ที่ว่าราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความยาวค่ะ เอาความยาว ใช่ อย่างเงี้ย มันยาวกี่นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับความยาวของสาหร่ายด้วยค่ะ อืมที่เราถือนี่คือยังไม่ถึงงานว่าสมบูรณ์มาก ใช่ เพราะเราไป นี่ เอามา ค่ะ ก่อน แต่ละข้อมันก็ยาวไม่เท่ากัน ถ้ามันยาวเยอะๆมันก็จะแตกที่ปลายเห็นไหมคะ แต่ที่ปลาย ใช่ เม็ดก็จะโตกว่านี้หน่อย เม็ดก็จะโต ถ้าเกิดแน่นเกินไปเม็ดก็จะเล็ก เนี่ยดูข้างล่างเม็ดแต่รู้สึกมันจะพวงนี้มันดกนะ ดกมาก เพราะว่าเลี้ยงไว้นานแล้ว อ๋อเลี้ยงไว้นานแล้ว ใช่ ทีนี้ชุมชนเขาจะมาเก็บบ่อยแค่ไหน แล้วแต่เขาจะมาดูค่ะ ถ้าเกิดมีความสมบูรณ์เขาจะวัดความยาวที่ข้อกับเม็ดอะค่ะ ถ้ามันมีความสมบูรณ์เขาก็เก็บเลยค่ะ ความสมบูรณ์นี่ยาวประมาณเท่ากี่นิ้วกี่เซนประ ประ มา มา ณ ณ3 นิ้วค่ะ 3 นิ้วความยาวตั้งแต่ต้นขั้วจนถึงตรง 2 นี้ นิ้ว3 นิ้วแล้วแต่ ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้ว ถ้า3 นิ้วนี่คือจะสวย อ๋อโอเคถึงเวลาเราเก็บนี่เราก็ไม่สามารถที่แยกได้ว่าอันนี้สั้นนี้ยาวก็คือ ใช่ ดึงหมดเลย ใช่ค่ะ เป็นอย่างนั้น ที่สั้นๆก็เก็บมาปลูกใหม่ อ๋อเก็บปลูกใหม่ ที่มันไม่สมบูรณ์เขาจะเก็บเป็นต้นพันธุ์ต่อ เวลาปลูกเขาเอาตรงไหนไปปลูกอะเวลาปลูกสมมติผม เนี่ย จะปลู ค่ะ ก ที่ไม่ที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ อย่างนี้ก็ปลูกได้อย่างเงี้ย หย่อนลงไปในนั้นเหรอนะ ใส่ในนี้ค่ะจริงๆแล้วมันจะมีตะแกรงบางขอตะแกรงอันเก่าอันนึง อ๋อใส่แก้วแบบนั้นที่พี่บางเขาเอามาให้ดู ครับ เวลาวางงั้นเลย มันจะมี2 ชั้น มันจะมี2 ชั้นนะคะ อ่า จริงๆแล้วจะมี2 ชั้น อันนี้คืออันเก่าที่เขาพักแล้วก็จะรอทำความสะอาดแล้วก็ปลูกใหม่ โอเค แล้วก็จะใส่ไปข้างใน อ๋อ แบบนี้นะคะ แล้วก็หนีบ ก ไว้ ระจายให้ทั่วแล้วก็ร้อยเอาไว้ด้วยเชือก เพื่อล็อกไม่ให้มันไปตามคลื่นลมเว อ๋อ ลาคลื่นกระแทกเวลาเรือวิ่งอะค่ะ อ่า มันจะล็อกไว้แล้วมันก็โตมันก็จะออกมาเอง เราก็ต้องมาทำหญ้าค่ะ เอาหญ้าทะเลออก เขาเรียกถ้าบ้านผมก็เรียกทำรุ่นไง เออ เอาหญ้าออกจากดินจากอะไรนี่เอา เหมือน หญ้าออก ทำนาเลยค่ะ มันทำนาเลยอ่ะ ไม่ต่างกันก็ต้องทำหญ้ามีไหมที่มีหญ้าอยู่มีไหมอันเล็กๆหรือว่าเขามาเก็บแล้ว ก็ต้องเก็บแล้ว มีไหมจะให้ดูว่าหญ้ามันเป็นแบบไหน อันเนี้ยพอปลูกสักพักนี่ประมาณถ้ากี่เดือนครับที่อยู่เนี่ยทำอยู่เนี้ย เดือนนี้ไม่กี่วัน นี่ยังไม่นานค่ะ ไม่นานเนาะ ค่ะ 2 เดือนครึ่งขายได้แล้ว 2 เดือนครึ่งขายได้ ประมาณ2 เดือนถึง3 เดือนนะคะ อื มี ม ความสมบูรณ์ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติชาวบ้านเขาอยากมาทำอย่างนี้บ้างเขามาทำกระชังตัวเองได้ไหม ชาวบ้านหมายถึงว่าถ้ามีพื้นที่อยู่ในตำบล คนแหลมสัก ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านอกพื้นที่ไม่ได้ค่ะ โอเค ก็อนุรักษ์ไว้ให้สำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ถูกแล้ว ตรงนี้เป็นเขตของอุทยานค่ะ แล้วก็ อ่า ถ้าอุทยานไม่อนุญาตแล้วก็ชุมชน คนตำบลแหลมสักไม่อนุญาตก็ไม่สามารถทำได้ ถ้าอยากจะได้ต้องมาเป็นเขยแหลมสักหรือเป็นสะพ้ายแหลมสักนะคะ แล้วก็จะได้ค่ะ จริงไหมบาง ครับ แสดงว่ามีคนโสดเยอะปะเนี่ย ฟังไว้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เขยใช่สะพ้ายของคนแหลมสักนี่ไม่มีสิทธิ์มาปลูกนี่นะ ถ้าอยากมาปลูกต้องมาเป็นเขยหรือเป็นสะพ้ายก่อน ใช่ ถูกต้องตามกฎหมายถึงจะมาทำได้ นะ
ผมนี่แวะมาเฉยๆครับไม่มีอะไร ไงล่ะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมัน สวยงามมากสวยงาม ให้รอดนะ สวยงามมาก แฉ โอ้สุดยอดพายังครับยายกล้อง แดดมาทะเลต้องมีแดดแบบเนี้ยเดี๋ยวจะดูกระชังปลา เจ้าของกระชังที่อยู่บนกระดานเลยกระดานเลยหลอดไฟน่ะอันนู้นก็ใช่ โอ้โหเขาเรียกปลาช่อนทะเลใช่ไหม ใช่ค่ะปลาช่อนทะเลน้อยเรามาดูปลาเร็ว มันกินอะไรเป็นอาหารน่ะ มือถือเอามาให้แล้วอยู่ไหนอยู่นี่ไงพยายามจะถ่ายรูปให้ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทะเลค่ะพี่ปุ้น ตัวเบอร์เริ่มเลย ค่ะ แล้วปลาตัวเล็กมันไม่กินเหรอ ได้ปะ ได้เปิดเครื่องดิจะถ่ายรูปให้ อ่ะ ดูนี่ผมพามาดูกระชังปลา กระชังปลา พลาดแล้วใส่รองเท้าลงมาเนี่ย อันนี้ปลาช่อนทะเล โยนเรือเลย เอาขึ้นเรือไหมเดี๋ยวเอาไว้ ถอดรองเท้าแล้วโยน มัน ต เป็ ร น งนี้ เม็ ก็ ด มีนี่ แสดงว่าชาวบ้านก็ต้องเซียนนะไม่งั้นตกได้แน่เนี่ย ทางนี้ปลาอะไรนี่ปลาเก๋าไหม เก่าหมึก เก๋าหมึก น้องครับ ถ่ายพี่หน่อยนิดนึง 380 กิโล300 อันนี้ปลาช่อนทะเลโลอะไรนะพี่ นี่160 160อันนี้ปลาอะไรไม่เห็นมีตัวเลยเนี่ย ปลาเก๋าค่ะ เก่า มันอยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่าง โอ้นู่นอยู่ข้างล่างนู่น ครับอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างนู่ ไม่ น มีแรงดึงพี่ปุ้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเขาจะเจ้าของกระชังมาเองเขาจะเปิดให้ดูได้เขาจะดึงมาให้ดูปลาได้ นี่ปลาโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย เคยเดินแต่ในนาพี่ ไม่เคยเดินบนกระชังแบบนี้ ไม่ต้องกลัวไอ้นู้นที่เห็นนี่หอยนะ หอยใช่ไหม หอยนางรม หอยนางรม อ่า ไปดึงดูได้ นี่เดินมาทางนี้ มาดูนี่ยายกล้องไหวไหมยายกล้อง ไว้ วะ เดินพันไม้ไผ่เส้นเดียวมาปล่อยเราลุกขึ้นมาก่อนใช่ไหม ลื่นปะ ต้องเดินแบบนี้เวลาลื่นนะต้องเดินอย่าเดินแนวยาว ให้ลูกชาวนา มาเดินดูปลาบนกระชังสุดยอดไหม หอยนางรมค่ะพี่ปุ้น หอยนางรมนี่เหรอ ดึงดูได้ค่ะ นี่เหลือ อะไรนะ หอยนางรมหอยนางรมเขาเลี้ยงเป็นอย่างนี้เหรอเป็นพวงๆนี่เหรอเหรอ อันนี้ก็ไม่ต้องให้อาหารเหมือนกัน อ๋อปล่อยธรรมชาติไม่ต้องให้อาหารเลย เหมือนกัน กินเป็นต้นกิน เป็นพวงเป็นเส้นเลยเนี่ย ใช่แต่ถ้าเรา หอยแม เลี้ยง ลงภู่ก็เลี้ยงลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดฝั่งโน้นนะครับกองนี่แสดงว่าเขาแกะใช่ไหม ไม่คือเขาเอามาให้มันตากแดดให้มันคลายไอ้พวกตะกอนน้ำในนี้ก่อน เอาคายสิ่งสกปรก ยังมี ใช่ ตะกอนพวกน้ำ ยังมีตัวอยู่ แล้วก็เอาออกไปแล้วก็ขึ้นไปขายที่ อ๋อขึ้นไปขาย พักก่อน อืม คลายตะกอนออกก่อนมันจะคลายน้ำขุ่นๆออกมา ครับ อันนี้ก็เป็นคนของทุ่งที่ของคนแหลมสัก ปลาที่เข้ามาจะกินสลายหรือว่าปลาหลุดเข้ามาจะกินสลายปลานี้จะกินเลย อันนี้สาหร่ายพวงองุ่นเหมือนกันนี่ ใช่แต่ว่าเขามีปลาช่อนไว้เนี่ยเป็นยามเฝ้าป้องกันเลย ถ้าเกิดมีปลาเข้ามาปลาช่อนจะกินใช่ไหม อย่างสลิดเข้ามาปั๊บเนี่ย ปลาช่อนกินเลย ช่อนกินเลย อ๋อก็เรียกปลาช่อนมันเป็นปลากินสัตว์ นี่ เป็นปลากินเนื้อ ใช่ปลากินเนื้อจะไม่ อื กิน ม พืชจะไม่กินนะ ๆ โหตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ เธอไปถ่ายไป แต่ถ้าเอานิ้วจิ้มนี้นิ้วงับเลย นับเลยค่ะ ครับเลย ไม่ได้ประกันเล็บนะคะ โอ้โห เพราะว่า ไม่ มันเป็น เล็บหายไปเลยไง อย่างสลายนี่มันไม่กินนะเนี่ยสลายของมัน อ๋อไม่กินมันไม่กินพืช ใช่ นู่นอะไรอ่ะสวยนี่ไงเห็นอย่างในพวงสาหร่ายมันจะมีอะไรดอก อันนั้นเป็นดอกไม้ทะเลเหรอในพวงสาหร่ายพิษ ดอกไม้ใช้ไม่ได้กินไม่ได้ด้วย มันขึ้นเองใช่ไหม ของที่รบกวนก็ต้องเอาออก อืม นี่เยอะปลาเยอะ ก็คือที่นี่ดูแล้วก็จะเป็นเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นด้วยเลี้ยงปลาด้วย ใช่ แต่สังเกตนะสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยมันจะเล็ก เข้าใจว่าปลามันกวนเยอะป่ะมันเดินวิ่งตลอดเวลา ยังไม่โต อ๋อยังไม่โต ยังไม่ถึงที่เก็บได้ อันนี้คือเขาจะเก็บขายทยอยขายอยู่เรื่อยๆไม่เหมือนของชุมชนคือชุมชน อืม คนดูแลก็ไม่ค่อยมีนี่จะเก็บเขาจะมาแต่งทุกวันอันไหนเก็บได้เขาเก็บไปเรื่อย ปลาพวกนี้ให้อาหารไหม ครับ ให้อาหารด้วย ๆต้องใช้ต้นทุนเยอะ อ๋อต้นทุนเยอะด้วย เพราะว่าวันหนึ่งคิดดูเนี่ยเป็น10บ่อแกวัน100 กิโล วันละ100 โล อาหารละ100 โล เป็นพวกปลาบดใช่ไหม เป็นปลามาสับ ปลาสับ ปลาเล็กปลาน้อย ปลา เอา เล็ มาก สับ ๆมาสับ มาสับให้มันกิน ของแกเป็น20 บ่อ 20 บ่อใช่ไหมอันนี้เล็กๆเขาเรียก1 บ่อใช่ไหมครับเล็กๆแบบนี้ ครับ เป็นบ่อก็หลักๆก็จะมีปลาเก๋าปลาช่อนทะเล บ่อหนึ่ง10 กิโล 10 โล บ่อหนึ่ง10ประมาณ10 กิโล พูดถึงอาหารใช่ไหม ใช่
เล็กที่ต้องให้มันอ่ะ อ๋อปลาเล็กให้มันวันละ10 โลเลยเหรอ ไม่ตัวหนึ่งบ่อ ตอนหนึ่งบ่อ เพราะมันกินแป๊บเดียวเองเนี่ยเราตัวหนึ่งกินเกือบกิโลแล้ว ครับ บ่อหนึ่งหลายตัว มีปลาเก๋าปลาช่อนทะเล เก๋ามุก เก๋ามุกด้วย ปลากระพง ปลากระพง แล้วก็เก๋าพวกเก๋าแดงอ่ะ เก๋าแดง พี่ปุ้นเดี๋ยวจะให้ดูเขามุกเดี๋ยวตรง แต่ สาว พี่ล ได้ อง นะ คิดดูใช่ไหม ครับ สมมติว่ากิโลหนึ่งตอนนี้ประมาณ15 บาท ครับพี่ วันหนึ่ง100 กิโล เยอะนะครับ 8 เดือนถึง 10 ไม่ เดื มี อน แดง โอ้ไปทั้ง10 เดือนถึงเลี้ยงไก่ได้ถึงขายได้ ใช่ หนักมากให้เจ้าของ แสดงว่าก็ต้องดูแลอย่างดี ทีนี้นอกจากให้อาหารเราน้ำเราไม่ต้องดูแลอะไรมันถูกไหม ไม่ต้องเลยน้ำ เป็นน้ำธรรมชาติน้ำทะเลธรรมชาติเลย ใช่ไม่ต้องปรับอะไรเลย อื แล้ว ม ก็ที่อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเลี้ยงสาหร่าย ครับ คือไม่ต้องมีต้นทุนอะไรสักอย่าง อ๋อสาหร่ายคือไม่ต้องมีต้นทุนเพราะเอาสาหร่ายมาหย่อนเราก็หย่อนลงนี้เลย สมมติว่าอันไหนที่เราเก็บปั๊บมันสั้นยังไม่ได้2 นิ้ว 3 นิ้วมัน ครับ สั้นเสร็จเราก็มากระจายปลูกใหม่ต่อได้ ครับ ที่เราขายไม่ได้เรา อื มากระจายปลู ม กคือออกครั้งแรกที่เราซื้อพันธุ์มาอย่างเดียว ครับพี่ เราไม่ต้องแล้ว อ๋อ พ โอ อ เค ตอนไปมันมีเชื้อเห็นไหมแถวนี้มันก็ขึ้นแล้วเห็นไหม มีเชื้อ ขึ้นมาเองนะ อันนั้นมันขึ้นมาเองเป็นเชื้อของไอ้สาหร่ายพวงองุ่น อั เห็ น นไหม นี้ไม่ใช่ใช่ไหมไอใหญ่ๆมันใช่ไหม ในนี้ ไม่ใช่ ใช่ด้วยใช่ด้วย มันขึ้นเอง ขึ้นเองหมดแล้ว ขึ้นเองหมดแล้วมันมีเชื้อ สวยจังไง นู่นน่ะฝั่งนู้นครับข้างๆเห็นไหม ที่มันหลุดแล้วมันติดอ้วนไหม มันมาติดแล้วก็มันขยายต่อ ขยายต่อมันหลุดติดอ้วนแล้วมันขยายต่อ โน่นอย่าง มัน นั้น ร่วงมา นั่นเป็นพวงเลย ฝั่งโน้น พันธุ์ที่ไหนก็ซื้อมาตอนนี้ไม่ต้องซื้อพันธุ์แล้วซื้อในนี้แหละ อยู่นี่ เพลิดเพลินเลยใช่ไหมพี่ปุ้น เพลินมาก ของฝากจากชุมชนท่องเที่ยวแหลมสักนะ ของฝากสาหร่ายพวงองุ่นใครจะเอาบ้างใครจะเอามาเอาที่ชุมชนท่องเที่ยวแหลมสักนะ ลงทะเลด้วย ต้องมาลงทะเลมาเอาแบบผมเนี่ยนะครับ150 บาทนะครับ อันเนี้ย2 ข้างผมว่าข้างละเป็น10 โลอ่ะนะ โอเคไหมหิ้วขึ้น ด่าผมเลยครับ ผมพาผมไป แก่เขา เดี๋ยวเขาจะเที่ยวลืมจ้าตอนมาใหม่ๆหัวเราะเป็นเสียงลั่นเลย ตอนนี้เงียบละ เยี่ยมแล้วเราคอมแพมว่า โนพอมแพมเลย เราคอมแพมจะไปยืนตากแดดอยู่ บอกว่าไม่เป็น บ ไร อกว่าร้อนเลยไปยืนตากแดด blame me not blame them อ่ะ I know I never blame him because I take this one ไม่ใส่ถุงไปแบบนี้ฉันก็ไม่ใส่ถุงไม่ดีอ่ะโอ้ไม่เดือด ย่า you want some ได้เลย Oh, for now I'm good, thank you. But it's a caviar from the sea. yeah So nice. it's salty right we have to clean it before Oh, it's But- okay. Aroy. อร่อย good you want some No I'm alright What is it Seaweed like a seaweed Seaweed but it look like grapes small one grape Yeah look like little Yeah look at that yeah You eat it right yes Cook it we have to clean it and we have to How do you cook it with what we cook with like what we call sour like a sauce sour Okay Yeah. so it's nice we also can take with the chili paste With chili paste Yes. that might be good yeah Thank you so much okay thank you Bye guys bye เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับวันนี้พามาเที่ยวที่แหลมสักมาดูสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็มาดูกระชังเขาเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของนายโต้รุ่งนะครับปุ่มกดติดตามกด Subscribe จะอยู่ข้างล่างคลิปตรงนี้ครับนะพอเรากด1 ครั้งปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสีเทาๆใช่ไหมเดี๋ยวเราให้เรามันก็กระดิ่งจะขึ้นมาให้กดกระดิ่งด้วยนะครับพอผมมีคลิปใหม่ๆคลิปดีๆเนี่ยคุณก็จะสามารถดูคลิปได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับติดตามช่องของนายโต้รุ่งเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ